วัสดีค่ะเมนูวันนี้คือข้าวห่อสาหร่ายไส้รวมเต็มคำเป็นข้าวห่อสาหร่ายไส้แน่นที่มาในรูปร่างตาคาร์ฟสุดน่ารักซึ่งเราได้สูตรอร่อยมาจากโปเม่ภาค 1 เล่ม 4ประชันสุดยอดซูชิแห่งความทรงจำซึ่งมีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมได้แก่ข้าวญี่ปุ่นสาหร่ายน้ำส้มซูชิปูอัดแตงกวาญี่ปุ่นแครอทใช้เท้าดองแล้วก็ไข่หวานเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปหุงข้าวญี่ปุ่นรอเลยค่ะเพราะขั้นตอนที่ 1 คือการเตรียมไส้ซูชิแล้วก็คลุกข้าวญี่ปุ่นหุงสุกกับน้ำส้มสายชูสำหรับทำซูชิเอาละค่ะมาเตรียมไส้ซูชิกันเริ่มจากแครอทลวก1 หัวปอกเปลือกแล้วก็มาผ่าครึ่งหั่นตามยาวเมื่อได้แครอทแผ่นบางๆแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นเส้นเล็กๆอีกครั้งหนึ่งก็จะได้แครอทเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะต่อมาเป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะใช้วิธีเดียวกันกับแครอทเลยหั่นเป็นแผ่นบางๆก่อนจากนั้นก็เอามาซอยเป็นเส้นเล็กๆใครที่หาแตงกวาญี่ปุ่นไม่ได้ก็ใช้แตงกวาไทยแทนได้เหมือนกันค่ะต่อมาก็มาหั่นใช้เท้าดองค่ะหั่นเป็นเส้นเล็กๆให้มีความหนาเท่าที่เราต้องการก่อนจากนั้นก็ค่อยซอยเป็นเส้นให้มีขนาดความกว้างเท่าที่เราอยากได้ต่อมาก็เป็นปูอัดเราจะหั่นเฉียงๆเอาไว้สำหรับตกแต่งเป็นเกล็ดปลาและปูอัดอีกส่วนหนึ่งก็หั่นเอาไว้เป็นแท่งๆด้วยเอาไว้เป็นไส้ซูชิเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบไส้ซูชิของเราโอ้โหเยอะน่าดูเลยนะเนี่ยตักข้าวญี่ปุ่นที่หุงสุกแล้วออกมาพักไว้ให้เย็นสักครู่เคล็ดลับก็คือใช้ด้ามตะเกียบในการคลุกข้าวจะช่วยให้คลุกข้าวได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะใส่น้ำส้มสายชูสำหรับทำซูชิลงไปในข้าวประมาณ3 ช้อนและคลุกให้เข้ากันเราก็จะได้ข้าวซูชิแสนอร่อยสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะขั้นตอนที่ 2ห่อข้าวญี่ปุ่นและไส้ต่างๆด้วยสาหร่ายให้เป็นแท่งกลมๆเอาละค่ะไปม้วนซูชิกันเลยวางสาหร่ายที่ใช้ห่อข้าวญี่ปุ่น1 แผ่นใหญ่โดยให้ด้านที่เงากว่าอยู่ด้านนอกตักข้าวซูชิที่เราผสมไว้มา1 ทัพพีใส่ไว้ตรงกลางแล้วเกลี่ยข้าวให้ทั่วจนข้าวเรียบเสมอกันแล้วใส่ไส้ซูชิโดยเริ่มจากไข่หวานวางแครอทลงไปด้านข้างแล้วก็ตามด้วยแตงกวาญี่ปุ่นตามด้วยหัวไชเท้าดองแล้วสุดท้ายก็ปูอัดค่ะใส่ไส้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ยกสาหร่ายขึ้นมาจัดให้ข้าวห่อสาหร่ายของเรามีรูปร่างแบบครึ่งวงกลมกดไส้ให้แน่นใส่ข้าวเพิ่มด้านบนอีก1 ทัพพีเกลี่ยให้เรียบเสมอกันกดข้าวซูชิให้แน่นแล้วม้วนสาหร่ายปิดลงไป1 ด้านก่อนคลึงข้าวให้ได้รูปทรงกลมแล้วก็ติดข้าวเป็นเม็ดๆลงบนสาหร่ายอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือไว้เม็ดข้าวเหล่านี้จะช่วยยึดสาหร่ายเข้าด้วยกันเวลาที่เราม้วนปิดให้แน่นค่ะเท่านี้เราก็จะได้ซูชิม้วนแท่งใหญ่แล้วได้ข้าวห่อสาหร่ายอันใหญ่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอีก2 อันเป็นไซส์กลางกับไซส์เล็กนะคะวิธีทำก็จะเหมือนกับข้าวห่อสาหร่ายแท่งใหญ่เปียบเลยค่ะไม่มีอะไรแตกต่างกันเพียงแต่ว่าคราวนี้เราจะลดปริมาณข้าวแล้วก็ไส้ที่ใส่ลงมาหน่อยนึงเพื่อที่เราจะได้ข้าวห่อสาหร่ายที่ไซส์เล็กลงมาค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการม้วนข้าวห่อสาหร่ายอยู่ตอนนี้เรียกว่าเสื่อสำหรับม้วนซูชิซึ่งน้องๆสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าแผนกเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นนะคะเสื่อนี้จะช่วยให้เราม้วนซูชิได้แน่นขึ้นและก็กลมขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรน้องๆสามารถใช้ถุงพลาสติกมาตัดเป็นแผ่นใหญ่ๆใช้แทนเสื่อในการช่วยม้วนก็ได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ข้าวห่อสาหร่ายไซส์กลางแล้วเหลือแค่ไซส์เล็กเท่านั้นใช้สาหร่ายแค่ครึ่งแผ่นก็พอค่ะในการทำข้าวห่อสาหร่ายไซส์จิ๋วแต่ถึงจะไซส์เล็กเราก็ต้องใส่ไส้ให้ครบเครื่องเหมือนกันใส่ไปเลยอย่างละชิ้นรสชาติจะได้อร่อยไม่แพ้ตัวใหญ่เลยล่ะเติมข้าวด้านบนอีกนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆม้วนสาหร่ายขึ้นไปม้วนปิดให้แน่นแล้วก็ติดด้วยข้าวเช่นเดียวกับที่ทำก่อนหน้านี้ค่ะเท่านี้เราก็จะได้ข้าวห่อสาหร่ายไซส์เล็กกลางใหญ่ตามลำดับเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างข้าวห่อสาหร่ายในขั้นตอนที่ 3ด้วยการหั่นข้าวห่อสาหร่ายเป็นรูปปลาและก็ตกแต่งหน้าตาให้สวยงามเริ่มหั่นจากตัวเล็กสุดก่อนเลยค่ะตัดปลายด้านหนึ่งออกมาตรงๆส่วนปลายอีกด้านหนึ่งตัดเป็น3 เหลี่ยมให้เป็นรูปหางปลาซูชิส่วนที่ตัดออกนี้ก็สามารถนำไปทานได้เหมือนกันนะคะเราแค่ตัดออกเพราะต้องการให้ซูชิของเราออกมาเป็นรูปปลาเท่านั้นค่ะการหั่นซูชิม้วนอาจจะทำให้ข้าวญี่ปุ่นเหนียวติดมีดดังนั้นก่อนที่จะหั่นถ้าเราทามีดด้วยน้ำผสมน้ำเกลือเล็กน้อยก็จะช่วยให้เวลาที่เราหั่นข้าวไม่เหนียวติดมีดสามารถหั่นออกมาได้เรียบร้อยด้วยการตัดเพียงครั้งเดียวค่ะเมื่อหั่นครบทั้ง3 ตัวแล้วก็ถึงเวลาตกแต่งหน้าตากันค่ะตัดไข่หวานเป็นวงกลมสำหรับตาและเป็นเส้นยาวสำหรับแบ่งระหว่างส่วนหัวกับส่วนตัวเรียงปูอัดที่หั่นเอาไว้เป็นแว่นๆในขั้นตอนแรกซ้อนกันเป็นเกล็ดปลาทำครบทั้ง3 ตัวแล้วก็เอามาตกแต่งจานให้สวยงามค่ะพร้อมเสิร์ฟ